ที่เรามีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของการตีความบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะครับแต่เนื่องจากหนังสือฉบับนี้ลงนามโดยเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับท่านประธานผมอยากจะขอความชัดเจนกับท่านประธานอย่างแรกก่อนนะว่าหนังสือฉบับนี้ทุกถ้อยคำในหนังสือฉบับนี้เป็นการใช้อำนาจของท่านประธานและท่านประธานพร้อมที่จะรับผิดรับชอบต่อทุกข้อสงสัยต่อทุกการตอบในหนังสือฉบับนี้ใช่ไหมครับผมมีหน้าที่และต้องรับผิดชอบยินดีครับรับผิดชอบทุกอย่างต้องเป็นการทำเป็นคลิปที่สส.เท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนอภิปรายหรือว่าถกกับประธานสภาผู้แทนราษฎรคือวันมูฮัมหมัด นอมัทาผมก็ไม่ทราบว่าจะใช้คำนี้อย่างไรดีระหว่างโต้แย้งโต้เถียงหรือว่าถกประเด็นกันแต่ก็มีคนที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเขาใช้คำว่าหัวหน้าเท้งผู้นำฝ่ายค้านท้วงติงประธานสภาเขาใช้คำว่าท้วงติงนะครับผมไม่ทราบไม่แน่ใจว่าใช้คำไหนมันจะเหมาะสมใช้คำว่าท้วงติงถกเถียงถกประเด็นปรึกษาหารือหรือว่าโต้แย้งได้ไหมแต่ในคลิปนั้นเขาบอกว่าท้วงติงประธานสภาคำว่าท้วงติงนี่ผมมองว่ามันเหมือนกับว่าใครบางคนตำหนิใครบางคนท้วงติงในสิ่งที่ตัวเองเห็นว่ามันไม่ถูกต้องนะครับแต่ฟังจากการสนทนาระหว่างโต้ตอบกันระหว่างประธานสภากับหัวหน้าเท้งแล้วมันทำให้ผมได้ความคิดบางอย่างเกิดขึ้นทีนี้ผมก็อยากจะนำคลิปนี้มาให้พวกเราดูว่าพวกเราดูแล้วมีความคิดเห็นเหมือนผมไหมหรือว่าแตกต่างจากผมอย่างไรผมอยากให้ฟังการสนทนาการโต้แย้งการโต้ตอบกันระหว่างหัวหน้าพรรคประชาชนกับประธานสภาในเรื่องนี้ในประเด็นนี้ให้จบก่อนแล้วหลังจากนั้นเราจะมาพูดคุยกันว่าผมคิดอย่างนี้ผมเห็นอย่างนี้จากการดูคลิปนี้แล้วพวกเราที่ดูคลิปนี้เห็นอย่างไรคิดอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ครับที่เรามีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของการตีความบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะครับแต่เนื่องจากหนังสือฉบับนี้ลงนามโดยเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับท่านประธานผมอยากจะขอความชัดเจนกับท่านประธานอย่างแรกก่อนนะว่าหนังสือฉบับนี้ทุกถ้อยคำในหนังสือฉบับนี้เป็นการใช้อำนาจของท่านประธานและท่านประธานพร้อมที่จะรับผิดรับชอบต่อทุกข้อสงสัยต่อทุกการตอบในหนังสือฉบับนี้ใช่ไหมผมมีหน้าที่และต้องรับผิดชอบยินดีครับรับผิดชอบทุกอย่างต้องเป็นการทำที่เกิดขึ้นจากท่านเลขาเพราะว่าผมได้ดำเนินการตามหน้าที่แล้วก็เลขาก็ตอบตามที่หนังสือของคุณณพงษ์โต้แย้งมาครับครับขอบคุณท่านประธานครับครับ ก็ยืนยันนะครับว่าถ้าท่านได้พิปรายตามยติภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญและข้อบังคับท่านก็สามารถปราได้เต็มที่นะครับไม่มีใครขัดขวางท่านได้ยกเว้นว่าท่านอภิปรายที่ผิดข้อบังคับก็อาจจะมีผู้โต้แย้งผู้เป็นประธานในที่ประชุมก็ต้องพิจารณาและให้ความเป็นธรรมตรงไปตรงมาตามข้อบังคับครับอีกประการหนึ่งที่อยากได้ความชัดเจนเช่นเดียวกันครับท่านประธานเมื่อสักครู่ก็ยืนยันว่าถ้ากระพวกผมไม่ทำผิดตามข้อบังคับก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรตามข้อบังคับระบุไว้ชัดเจนครับว่าพวกเราสามารถอภิปรายกล่าวถึงชื่อบุคคลภายนอกได้หากไม่ได้สร้างความเสียหายหรือถ้าสร้างความเสียหายผู้อภิปรายเป็นผู้รับผิดชอบเองครับซึ่งจากการให้ข่าวที่ผ่านมาของท่านประธานระบุไว้อย่างชัดเจนครับว่าที่ท่านประธานไม่สามารถให้พวกผมระบุชื่อคุณทักษิณชินวัตรลงไปในยติได้เพราะท่านประธานเสี่ยงที่จะเป็นคนที่ถูกฟ้องร้องเองดังนั้นถ้าวันนี้พวกผมยอมปรับคำในยตินะครับหมายความว่าพวกผมยังสามารถเดินหน้าการอภิปรายต่อพูดชื่อบุคคลใดๆก็ได้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยที่พวกผมเป็นผู้รับผิดชอบเองอย่างนี้ท่านประธานยืนยันตามหลักการแบบนี้นะครับแต่เมื่อช่วงท่านอภิปรายมันเกี่ยวโยงอย่างไรนะครับเกี่ยวโยงอย่างไรท่านก็สามารถจะพูดได้บางครั้งการพูดอาจจะไม่ต้องใช้ชื่อท่านจะใช้อย่างอื่นคนก็รู้ได้นะครับโดยก็คนประท้วงก็ประท้วงไม่ได้นะผมไม่ได้เชิงแนะนำครับก็อยากให้ไปด้วยดีถ้าท่านคือชื่อเนี่ยไม่ได้บอกว่าใช่ทักษิณไม่ได้
จะเป็นบุคคลนอกคนอื่น ก็คิดว่าถ้าใส่ในยตินี้ก็คงจะกระทำไม่ได้เช่นเดียวกันครับ สิทธิในการประท้วงเป็นสิทธิของสมาชิกอยู่แล้วนะครับแน่นอนที่สุดถ้ามีการเอ่ยชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่สมาชิกอีกฝั่งหนึ่งไม่เห็นด้วยเขามีสิทธิประท้วงครับแต่สิ่งที่พวกผมไม่อยากเห็นนะครับก็คือบรรยากาศในที่ประชุมที่ท่านประธานเองอาจจะไม่ได้วางตัวเป็นกลางหรือไม่ได้เป็นไปตามข้อบังคับนะครับหนังสือที่ท่านประธานได้ตอบกลับผมมาในหน้าที่3ครับเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าการอภิปรายของสมาชิกผู้แทนราษฎรผู้ใดที่อาจเป็นเหตุให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับความเสียหายสมาชิกผู้นั้นต้องเป็นผู้รับผิดชอบผลแห่งการกระทำนั้นเองครับดังนั้นวันนี้ที่ผมอยากได้ความชัดเจนจากท่านประธานครับแน่นอนที่สุดวันนี้การบรรจุไม่บรรจุยติอยู่ที่ถ้อยคำในยติครับเป็นอำนาจของประธานแต่เราตีความต่างกันนะครับผมยืนยันว่าพวกเราเห็นว่าประธานไม่มีอำนาจในการวินิจฉัยในเรื่องของเนื้อหาสาระของยติแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราตีความต่างกันเป็นอำนาจของประธานยติยังบรรจุไม่ได้ถ้าวันนี้พวกผมจะยอมปรับถ้อยคำในยติผมอยากได้ความชัดเจนครับว่าในวันประชุมจริงท่านประธานต้องยึดตามข้อบังคับว่าการอภิปรายพาดพิงถึงบุคคลภายนอกกระทำได้ครับและพวกผมพร้อมที่จะเป็นผู้รับผิดรับชอบต่อการกระทำนั้นเองครับโดยที่ประธานจะไม่ใช้อำนาจของประธานในการขัดขวางในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับผมประธานรับผิดชอบในเรื่องอะไรครับในเรื่องกติกาคุณณัฐพงศ์ครับประธานไม่ได้รับผิดชอบเรื่องที่เขาจะฟ้องใครแต่ประธานผู้เป็นประธานที่จะรับผิดชอบในเรื่องข้อบังคับข้อ9นะครับคือถ้าประธานปล่อยให้มีการประท้วงบอกผู้พูดบอกรับผิดชอบผู้ประท้วงบอกรับผิดชอบและประธานมาทำหน้าที่อะไรครับประธานมีหน้าที่ในการรักษาความเรียบร้อยในที่ประชุมซึ่งเป็นไปตามข้อบังคับเพราะนั้นผมขอความกรุณาแต่ถ้าท่านพูดไปแล้วก็ไม่มีคนประท้วงนะครับประธานก็อาจจะปล่อยได้แต่ถ้ามีผู้ประท้วงประธานต้องวินิจฉัยข้อบังคับเลยนะครับแล้วจะมาบอกล่วงหน้าเลยบอกว่าประธานให้สัญญาได้ไหมว่าจะไม่ห้ามในผู้รับผิดชอบเองถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวนอกห้องประชุมได้แต่ในห้องประชุมประธานทำหน้าที่ดูแลควบคุมการประชุมให้เกิดความเรียบร้อยเพราะนั้นประธานก็ต้องทักท้วงได้จะไปรับล่วงหน้าผมยังไม่รู้ว่าใครจะพูดคงไม่ใช่คุณณัฐพงศ์ท่านเดียวนะครับอาจจะมีสมาชิกท่านอื่นหรือรัฐมนตรีทำผิดกติกาข้อบังคับผมก็ต้องทักท้วงนายกทำเองผมก็ต้องทักท้วงครับในฐานะประธานสภาจะดำเนินด้วยความเคารพท่านเราก็เคยคุยกันแต่ท่านจะแก้ผมก็ยินดีท่านอาจจะไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยผมแต่ผมอยากใช้วิธีของท่านผู้อาวุโสที่เราเคารพคือท่านจวนบอกว่าเพื่อเป็นการร่วมมือมันเป็นไปได้ครับเราจะดำเนินงานอย่างไรถ้าไม่มีการความร่วมมือกันนะครับไม่ได้มีใครแพ้ไม่ได้มีเห็นการพูดคุยสนทนาหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเรื่องนี้ระหว่างประธานสภากับหัวหน้าพรรคประชาชนแล้วผมก็สงสัยว่าหัวหน้าพรรคประชาชนนี้ไม่มีระเบียบไม่มีข้อบังคับการประชุมสภาในมือหรือว่าไม่ได้ศึกษาข้อบังคับการประชุมสภามาหรืออย่างไรจึงเอาเรื่องบางเรื่องมาถามมาเหมือนกับว่ามีข้อแม้เหมือนกับว่ายอมรับว่าถ้าตัวเองทำอย่างนี้แล้วประธานจะให้พูดตลอดไปไหมทำนองนี้นะครับผมฟังที่หัวหน้าพรรคประชาชนพูดแล้วเหมือนกับว่าสภานี้ไม่มีข้อบังคับที่เป็นมาตรฐานที่เป็นเล่มที่เป็นเอกสารหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าทุกคนต้องเห็นตรงกันในเรื่องนี้ในเรื่องข้อบังคับสภาทุกคนไปอ่านมาแล้วข้อบังคับสภา1 2 3 4 5มีว่าอย่างไรแต่ดูจากที่หัวหน้าพรรคประชาชนลุกขึ้นพูดแล้วคุยกับประธานสภาตรงนี้เหมือนกับว่าไม่ได้อ่านไม่ได้ศึกษาข้อบังคับสภามาถึงขั้นที่บอกว่าถ้าผมทำอย่างนี้แล้วประธานสภาจะให้ผมพูดไหมจะให้พวกผมพูดไหมถ้าผมปรับถ้อยคำอย่างนั้นอย่างนี้คือมันเหมือนกับสภาพของเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่เอาการบ้านไปส่งครูแล้วครูก็บอกว่าอันนี้ผิดนะอันนั้นถูกนะนักเรียนก็อาจจะเอาคำตอบ
ที่ครูให้นั้นมาแก้ไขมาปรับปรุงแล้วก็จะไปส่งครูใหม่ หรือมันเหมือนกับนักศึกษาที่เรียนระดับปริญญาตรีโทเอกที่เอางานไปส่งครูส่งอาจารย์แล้วอาจารย์ก็จะคอมเมนต์มาให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้คือถ้าศึกษาเรื่องฟอร์แมตรูปแบบของงานนั้นๆแล้วผมว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องให้ที่ปรึกษาหรือว่าครูอาจารย์มาต้องมาคอมเมนต์ทุกตัวบรรทัดทุกตัวอักษรทุกหน้ากระดาษกรณีของสสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเหมือนกันผมดูจากที่ยืนถกเถียงหรือว่ายืนโต้แย้งยืนพูดคุยกับประธานสภาในเรื่องนี้ผมมองเหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีข้อบังคับสภาในมือหรือมีแต่อาจจะไม่ได้อ่านหรือไม่ได้ศึกษามาหรือเปล่าจึงมาวางข้อแม้ว่าวางเงื่อนไขหรือว่าขอร้องว่าถ้าทำอย่างนั้นอย่างนี้จะให้ได้พูดต่อไปไหมจะมีการประท้วงไหมท่านจะรับผิดชอบอะไรยังไงอะไรต่างๆผมดูจากคลิปนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันอะไรยังไงนะครับมันอะไรยังไงคืออยากจะพูดมากไปกว่านี้นะครับแต่มันชักยังไงที่จะพูดให้ตรงมากไปกว่านี้ครับต่อกรณีที่เป็นประเด็นปัญหาดราม่ากันอยู่ว่าการใส่ชื่อบุคคลภายนอกเข้ามาในยติประธานสภาบอกว่าไม่สามารถทำได้แต่ก่อนหน้านี้หัวหน้าพรรคประชาชนก็บอกว่าทำได้แต่ฟังจากคลิปนี้ก็บอกว่าผมจะไปปรับแล้วพูดเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ศึกษาว่ามันทำได้ไม่ได้แต่ก็ยืนยันที่จะมาใส่เข้ามาแต่พอมาถึงวันนี้วันที่หัวหน้าพรรคกับประธานสภาโต้แย้งกันเรื่องนี้แล้วหัวหน้าพรรคประชาชนก็บอกว่าจะเอาไปปรับคือผมก็มองว่าถ้าต้องเอาไปปรับก็แสดงว่าสิ่งที่ตัวเองเสนอมาตอนนั้นมันผิดมันไม่ใช่จำเป็นต้องเอาไปปรับใช่ไหมคือถ้าศึกษาระเบียบปฏิบัติอะไรต่างๆมาผมว่ามันไม่น่าจะต้องมีคำว่าจะเอากลับไปปรับจะเอาการบ้านจะเอายตินี้ไปปรับใหม่ไปทำใหม่อะไรต่างๆคือนั่นแหละเหตุผลที่ผมบอกว่าการสนทนาการโต้แย้งกันเรื่องนี้เหมือนกับว่าฝ่ายหนึ่งไม่ได้ดูระเบียบข้อบังคับไม่ได้ดูกฎเกณฑ์หลักฐานหลักอะไรต่างในการประชุมสภามาแต่อยากจะพูดอย่างนี้อยากจะทำอย่างนี้ก็อยากจะใส่อย่างนี้เข้ามาแม้กระทั่งล่าสุดมีใครบางคนออกมาพูดว่าการประชุมสภาวันนั้นก็ให้นายกรัฐมนตรีนำบิดามาซึ่งมันก็พูดเหมือนกับว่าเด็กไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรต่างๆอยากจะพาผู้ปกครองหรือว่าใครบางคนเข้ามาในสถานที่บางแห่งก็ได้คือพูดไปเหมือนกับว่าไม่ได้ศึกษาไม่มีระเบียบกฎเกณฑ์อะไรเลยนะครับไม่ได้คำนึงถึงระเบียบกฎเกณฑ์อะไรเลยอยากจะทำอย่างไรก็ทำโดยพิจารณาจากการโต้แย้งหรือว่าการถกเถียงกันในเรื่องนี้นะครับกับคำพูดที่สสของพรรคประชาชนคนหนึ่งที่พูดบอกว่าวันนั้นให้นายกรัฐมนตรีนำบิดามาสภาก็ได้ผมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าจะทำให้ผู้ที่อภิปรายหรือว่าสสที่จะอภิปรายเรื่องนั้นก็สามารถที่จะนำบิดามารดานำภรรยานำบุตรหลานนำญาติพี่น้องเข้ามาสภาได้กำลังครับถ้าใช้ความรู้สึกแค่นั้นในการดำเนินการอภิปรายโดยไม่ยึดหลักข้อบังคับหรือว่าระเบียบของสภาอันนี้ผมฝากถามไปถึงมวลชน FC หรือว่าด้อมทั้งหลายของพรรคประชาชนนะครับว่าดูคลิปที่เป็นการสนทนากันสองท่านนี้แล้วรู้สึกอย่างไรเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมรู้สึกเหมือนที่ผมรู้สึกไหมถ้าแตกต่างจากนี้รู้สึกอย่างไรเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในประเด็นนี้ในเรื่องนี้ได้นะครับสุดท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ข้อคิดเห็นข้อคอมเมนต์ข้อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเรื่องนี้อย่างสร้างสรรค์ครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ